สดกับข้าวสวยสวัสดีค่ะหนูกินแซ่บชาแนลพี่น้องค่ะมากค่ะกินข้าวน้ำกันค่ะเป็นกับข้าวง่ายๆเนี่ยกินแบบคิดอยากค่ะพี่น้องอยากกินแบบนี้ค่ะเป็นลาบนะคะพี่น้องค่ะลาบทะเลค่ะเป็นหมึกกุ้งเนื้อปลานะคะพี่น้องค่ะหมึกกุ้งแล้วก็เนื้อปลากุ้งกับตัวง่ายๆพี่น้องลาบทะเลกับผักสดกับข้าวสวยมาค่ะแซ่บเหมือนกันหมึกแบบบะหมี่ข้าวเหนียวได้พี่น้องค่ะนี่ข้าวสวยแซ่บกินง่ายค่ะข้าวสวยก็แซ่บสดกับข้าวสวยผักไผ่เนื้อปลากับแซ่บพี่น้องค่ะโดดข้าวสวยจานใหญ่เลยพี่น้อง
เป็นหนึ่งค่ะน้ำนัวหอมตอนนี้ยังไงเป็นหนวดหมึกใส่น้ำเข้าไปหน่อยตัวใหญ่ครับหลากน้ำช่ำๆแซ่บแล้วได้พี่น้องค่ะหลาบทะเลผักมันแบบล้นที่แบบแซ่บแต่ว่าเขาลูกเหมือนจะพี่น้องค่ะเขาร้ายปุ๊บหิวก็เลยจับไม่ได้ขอบคุณค่ะเผ็ดมากแซ่บๆพี่น้องค่ะ